สวัสดีค่ะพบกับสื่อการเรียนรู้ของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เรื่องการใช้งานโปรแกรม Zotero ช่วยจัดการบรรณานุกรมและรายการอ้างอิงค่ะก่อนที่เราจะไปใช้งานโปรแกรม Zotero นะคะเราก็ควรมีความรู้ในการเขียนอ้างอิงก่อนนะคะเราต้องทราบความสำคัญและรูปแบบในการเขียนอ้างอิงสำหรับทรัพยากรประเภทต่างๆโดยสำนักหอสมุดของเรานะคะมีการจัดทำสื่อให้ความรู้นะคะทุกคนสามารถเข้าไปศึกษากันได้ค่ะมาดูโปรแกรมกันเลยนะคะตอนนี้เราติดตั้ง Zotero ในเวอร์ชัน 7.0.15 ค่ะเราจะไปที่เมนูแรก Edit Setting เป็นการตั้งค่านะคะก็จะมี General Sync Export Size Advanced นะคะ General เป็นการตั้งค่าทั่วไปเช่นสีของหน้าตาโปรแกรมภาษาของโปรแกรมตอนนี้เป็น English นะคะเราจะลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดูนะคะทุกการเปลี่ยนการตั้งค่าจะมีการ Restart โปรแกรมใหม่นะคะเมนูภาษาไทยจะมีการแปลไม่หมดนะคะยังมีภาษาอังกฤษปนอยู่ดังนั้นแนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะคะก็จะใช้งานได้สะดวกกว่านะคะส่วนการตั้งค่าทั่วไปอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะทีนี้เราจะไปดู Sync นะคะ Sync เป็นเมนูการสมัครสมาชิกนะคะเราสามารถกด Create Account เพื่อสมัครสมาชิกได้หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วเราจะได้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์ของ Zotero นะคะทีนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถซิงค์ข้อมูล Zotero ได้เลยนะคะเมนู Export นะคะจะเป็นตั้งค่าการส่งออกนะคะให้เราตั้งค่ารูปแบบของการอ้างอิงเป็น APA 7 นะคะ American Psychological Association 7th Edition นะคะภาษาก็ให้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะคะส่วนเมนูไซส์นะคะก็จะเป็นรูปแบบการอ้างอิงที่ Zotero มีทั้งหมดนี้นะคะก็จะมี APA 7 อยู่แล้วนะคะเราสามารถกดปุ่มเพิ่มรูปแบบเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปดูเมนูวิวกันค่ะวิวจะเป็นมุมมองของโปรแกรมนะคะเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะคะไปดูที่การตั้งค่า Layout จะมี Standard View กับ Stack View นะคะ Stack View ก็จะเป็น Panel ที่มีมุมมองที่เป็นซ้อนกันอยู่นะคะแบบนี้นะคะส่วน Density นะคะ Density จะเป็นความหนาแน่นความสบายตาของไอเทมต่างๆนะคะเราสามารถปรับให้ Compact ก็คือมันจะชิดกันนะคะส่วน Comfortable มันจะห่างกันทำให้ดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะส่วนเมนูฟอนต์ไซส์นะคะก็จะเป็นการปรับขนาดของฟอนต์นะคะเมื่อเราเลือก Bigger ฟอนต์ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะสามารถปรับให้เล็กลงได้และยังสามารถปรับ Reset ได้นะคะโปรแกรมก็จะมีเมนูให้เราโน้ตจดบันทึกได้ด้วยดังนั้นก็จะมีโน้ตฟอนต์ไซส์นะคะเราสามารถปรับขนาดของฟอนต์ได้มาดูการแสดงผลคอลัมน์ต่างๆนะคะเราสามารถปรับให้มีการแสดงคอลัมน์ต่างๆเพิ่มขึ้นเช่นชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งปีที่พิมพ์สำนักพิมพ์นะคะก็จะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถคลิกที่แต่ละไอเทมเพื่อดูข้อมูลอย่างละเอียดด้านขวามือนะคะจะเป็นบรรณานุกรมแบบละเอียดเลยนะคะดังนั้นเราก็ให้เขาโชว์แค่บางคอลัมน์ก็ได้นะคะส่วนเมนู Sort by นะคะจะเป็นการจัดเรียงเราสามารถเรียงตามชื่อเรื่องก็ได้เรียงตามผู้แต่งก็ได้เรียงได้ทุกอย่างนะคะถ้าเราให้เขาแสดงคอลัมน์อะไรบ้างเราก็จะให้เรียงตามนั้นได้หมดเลยนะคะทีนี้ไปดูไอคอนต่างๆที่อยู่ในโปรแกรมกันนะคะไอคอนต่างๆเนี่ยเราสามารถคลิกที่ไอคอนเลยก็ได้หรือเราจะใช้ผ่านไฟล์แล้วก็เลือกเมนูต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้ให้เราไปที่ New Collection เพื่อสร้างโฟลเดอร์นะคะ Collection นี่ก็เทียบเท่าโฟลเดอร์นะคะตั้งชื่อนะคะ Green Office เราสามารถสร้าง Collection ซ้อนใน Collection ได้อีกด้วยนะคะหรือถ้าจะไม่ซ้อนก็เลือกเป็น My Library นะคะจากนั้นข้างใน Collection ของเราตอนนี้ยังว่างเปล่าเราสามารถเพิ่มไอเทมได้ก็คือรายการบรรณานุกรมของทรัพยากรต่างๆนะคะเราจะเพิ่มเองก็ได้โดยการเลือกทรัพยากรนั้นจากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งสำนักพิมพ์ปีที่พิมพ์เองได้นะคะนอกจากหนังสือแล้วเราก็สามารถเพิ่ม Journal Article หรือว่าบทความวารสารเองได้อันนี้ก็จะมีปีที่ฉบับที่นะคะในกรณีที่เป็นบทความวารสารนะคะหรือเราจะเพิ่มโดย Identifier นะคะจะเป็นหมายเลข ISBN หรือ DOI ก็ได้เช่นกันนะคะDOI เราจะเอาแค่ตัวเลข
ก็ได้นะคะ Enter ปุ๊บเขาก็จะดึงข้อมูลบรรณานุกรมของหนังสือที่มีหมายเลข DOI นั้นมาให้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองแบบนี้ก็จะสะดวกอีกวิธีหนึ่งก็คือเราไปค้นข้อมูลต่างๆในเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็กดปุ่มช็อตคัทมันจะมีไอคอนลัดอยู่นะคะสามารถใช้ไอคอนนั้นนำเข้าได้นะคะตอนนี้เราไปที่ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งเราจะต้องต่อ VPN ก่อนเราถึงจะสามารถใช้งานได้นะคะเรามีคลิปสอนการติดตั้งและใช้งาน VPN แยกต่างหากนะคะสามารถไปเรียนรู้ได้นะคะตอนนี้ให้เราไปที่ฐานข้อมูล EBSCO นะคะ EDS Single Search นะคะตอนนี้เราจะพิมพ์คำค้นว่า Green Office นะคะเนื่องจาก Green Office จะมีเคาะอยู่ระหว่างคำเราก็เลยต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูหรือเขาคู่ให้นะคะเพื่อให้เวลาเราค้นหาคำนี้มันจะอยู่ติดกันเสมอนะคะ Green Office จะอยู่ติดกันเสมออันนี้เป็นเทคนิคการสืบค้นซึ่งเราก็มีคอร์สสอนเฉพาะเรื่องเทคนิคการสืบค้นอีกต่างหากนะคะทีนี้เราเจอหนังสืออีบุ๊กชื่อหนึ่งนะคะเราต้องการนำเข้ารายการบรรณานุกรมนี้เราก็กดที่รูปโซเทโร่ตอนแรกเป็นรูปตัวแซดตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูปหนังสือสีฟ้าแล้วนะคะเรานำเข้าเสร็จแล้วมันก็จะเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะคะทีนี้ไปดูฐานอื่นกันบ้างฐานอื่นก็อย่างเช่น Gale Power Search นะคะซึ่งเราจะใช้คำค้นเหมือนกันก็คือ Green Office แบบใส่เครื่องหมายเขาคู่ให้นะคะจะมีทั้งแมกกาซีนก็คือนิตยสารหรือเราจะเลือกเป็น Academic Journal ก็คือวารสารวิชาการนะคะเจอทั้งหมด186ระเบียนทีนี้หน้านี้เขาก็เจอข้อมูลบรรณานุกรมหลายระเบียนด้วยกันเวลานำเข้าเราสามารถเลือกบางระเบียนได้หรือกดปุ่ม Select All ถ้าจะเลือกทั้งหมดถ้าเลือกทั้งหมดขั้นตอนการเซฟไปยัง Zotero มันก็จะนานขึ้นนะคะโดยแต่ละครั้งในการเซฟเราสามารถเลือกโฟลเดอร์หรือคอลเลกชันได้ด้วยนะคะแต่ตอนนี้ค่าตั้งต้นอยู่ที่ Green Office นะคะเขาก็จะเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เลยนะคะทุกระเบียนที่อยู่ในหน้าผลลัพธ์การสืบค้นนะคะจากนั้นเราไปลองฐานข้อมูล Springer Nature กันนะคะ Springer ก็เป็นฐานข้อมูลวารสารต่างประเทศเหมือนกันเราจะใช้คำค้นว่า Green Office เช่นเดียวกันเลยนะคะจะปรากฏผลลัพธ์การสืบค้นอยู่300กว่าระเบียนนะคะในหน้านี้ก็จะมีบรรณานุกรมซึ่งเราสามารถเลือกโฟลเดอร์ที่จะบันทึกนะคะโฟลเดอร์สีเหลืองนะคะเดี๋ยวเขาก็จะปรากฏรายการบรรณานุกรมในหน้านี้ให้เราเลือกเพื่อที่จะนำเข้าโปรแกรม Zotero นะคะเลือกหลายระเบียนก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะนอกจากฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะยังมีอีกแหล่งหนึ่งในการค้นบทความหรือเอกสารทางวิชาการได้แก่ Google Scholar นั่นเองนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่น่าสนใจนะคะในการค้นบทความวิชาการนะคะก็พิมพ์คำค้นเข้าไปเลย Green Office ก็จะปรากฏทั้งหนังสือทั้งบทความต่างๆนะคะในหนึ่งหน้านี้ก็มีอยู่หลายระเบียนเลยทีเดียวนะคะดังนั้นไอคอนตัว Z ก็จะเปลี่ยนเป็นโฟลเดอร์สีเหลืองนะคะแล้วเราก็เลือกบรรณานุกรมที่เราต้องการนะคะแล้วกดปุ่มโอเคนะคะเพื่อนำเข้า Zotero นั่นเองนี่ก็เป็นวิธีการนำเข้าบรรณานุกรมจากแหล่งต่างๆนะคะเข้ามายังโปรแกรม Zotero นะคะแล้วก็ในขณะที่เรานำเข้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือจากเว็บเบราว์เซอร์นะคะเราต้องเปิดโปรแกรม Zotero ค้างไว้ตลอดถ้าเราเผลอปิดไปแล้วก็เราจะไม่สามารถใช้ปุ่มไอคอนลัดเพื่อนำเข้าข้อมูลได้นะคะจะมีการแจ้งเตือนให้เปิดโปรแกรม Zotero ทิ้งไว้นะคะดังนั้นเราจึงต้องกลับไปเปิดโปรแกรม Zotero ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้เราลองมานำเข้าแบบการใช้ไฟล์ RIS นะคะเราเข้าไปที่หน้าเว็บ OPAC ของสำนักหอสมุดเว็บนี้จะใช้สืบค้นหนังสือในห้องสมุดในกรณีที่เรานำหนังสือมาอ้างอิงในรายงานของเราด้วยนะคะเราก็สามารถค้น OPAC แล้วเราจะเจอกับรายการบรรณานุกรมของหนังสือนะคะเราก็ต้องคลิกเข้าไปชื่อเรื่องที่เราต้องการนะคะเราต้องเข้าไปในชื่อเรื่องก่อนถึงจะกดปุ่ม Export ได้นะคะ Export ปุ๊บให้ไปที่ RIS for Zotero นะคะจากนั้นกดปุ่ม Save จะมีการบันทึกไฟล์ลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เราไปเปิดโปรแกรม Zotero ขึ้นมาค่ะจากนั้นก็ไปที่ไฟล์ Import แล้วเลือกไฟล์ RIS ที่เราดาวน์โหลดลงมาบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะกดปุ่ม Next ค่ะในกรณีที่ไม่ต้องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ให้ติ๊กคำว่า Place Import Collection ออกนะคะกด Finish ค่ะ
ก็จะปรากฏระเบียนบรรณานุกรมของหนังสือที่เรานำเข้ามาจาก OPAC นั่นเองนะคะจะอยู่ด้านล่างสุดเพราะว่าเป็นหนังสือภาษาไทยเนาะในส่วนของการสร้างรายการอ้างอิงหรือรายการบรรณานุกรมนะคะเราจะเลือกไอเทมที่เราต้องการเราจะเลือกทั้งหมดหรือว่าใช้วิธีคอนโทรลคลิกเพื่อเลือกทีละอันก็ได้จากนั้นคลิกขวาเลือก Create Bibliography from Items นะคะแล้วการตั้งค่าในหน้านี้จะเป็นการตั้งค่าใน Setting ตอนแรกของเรานะคะก็จะเป็น APA 7 นะคะรูปแบบการเขียนอ้างอิงเนาะแล้วภาษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษOutput Mode จะเป็น Bibliography ก็คือบรรณานุกรมนะคะส่วน Citation คือรายการอ้างอิงในเนื้อหาแบบสั้นนะคะแล้วก็ Output Method ให้เลือกเป็น Copy to Clipboard นะคะจากนั้นกดปุ่ม OK แล้วเราสามารถเปิดโปรแกรม Text Editor ตัวไหนก็ได้เช่น Microsoft Word เป็นต้นนะคะเปิด Word ขึ้นมาแล้วกด Ctrl V นะคะเป็นการวางคลิปบอร์ดที่คัดลอกมานะคะอย่าลืมว่าบรรณานุกรมของเราจะต้องมีการจัดหน้าให้บรรทัดที่2มีการเยื้องเข้าไป1แถบด้วยนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างการเขียนบรรณานุกรมนั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเปิด Google Doc แล้วนำคลิปบอร์ดที่คัดลอกมาไปวางใน Google Doc ได้เช่นกันนะคะนอกจากการเขียนบรรณานุกรมแล้วนะคะ Zotero ยังสามารถช่วยสร้างรายการอ้างอิงในเนื้อหาได้อีกด้วยนะคะก็แนะนำให้เลือกทีละรายการนะคะคลิกขวารายการที่เราต้องการสร้างรายการอ้างอิงนะคะเหมือนเดิมเลือกเหมือนเดิมเลยนะคะจากนั้นเปลี่ยนจาก Bibliography เป็น Citation นะคะและกดปุ่มโอเคแล้วก็ไปวางเลยนะคะ Ctrl V ก็จะเป็นรายการอ้างอิงในเนื้อหานะคะจะเป็นระบบนามปีก็คือเอานามผู้แต่งขึ้นก่อนคอมมาปีนะคะตามด้วยปีอันนี้จะเป็นวิธีการเขียนอ้างอิงในเนื้อหาแบบสั้นๆนะคะก็จะอยู่ในบทต่างๆตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่5นะคะส่วนบรรณานุกรมก็จะอยู่ท้ายเล่มนะคะก็จะเป็นการอ้างอิงแบบเต็มเลยนะคะหากติดปัญหาในการเข้าใช้งานหรือต้องการสอบถามการใช้บริการสามารถติดต่อสำนักหอสมุดได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ